ยังมองฮะขอสองมั้งเจอสลาฮะมั้งพอกันเลยเด็กๆตัวเอ้ยน้ำหวานมาเหมาะไทยบ่ได้ไปก็ตั้งจับมันนี่ไปเอาน้ำหวานไปมัดเถอะก่อนจังกล่นโตยก้นดีเจ้าเอาสลากลับไว้อะไปต้นน่าติดกระติดแต่ติดว่าลูกเอ้ยติดปอดติดแม่ขนาดกำมีหวานแล้วยังกำเนี่ยเดี๋ยวรอผมขับรถปนขนุนขึ้นมากระปนนี่โดนไปก้นตลอดเจ้าบวกฟังเลยนี่แหละลิ้วหูเข้าอันนั่นจึงน้อยจึงใหญ่นั่นเดี๋ยวหูเด็กก็ไล่เนี่ยก้อยมีหมาน้ำหวานต้องมองนี่เหี้ยกันได้ผลเลยมาอ่อนตัวมาอ่อนมาละถึงก่อนก็ต้องได้หมอบเลยครับกินเจ้าจ้าเที่ยงไงไหนเอาเก็บไว้อ่ะกินก้อยโอ้ไม่เก้าห้องไปทางใดเนาะหอยเข้าหอยไปลืมหมดแล้วบ้านนักชุนมาบนแล้วนะอย่างเข้าตาโอ้โหนี่แมงเจ็บตาเลยอ่ะแมงบินเข้าตาโอ้ยขับรถขับลาก็ขอให้ระวังกันด้วยนะครับถ้าอยากให้ป้องกันดีๆก็ใส่แว่นตานะครับคุณผู้ชมแว่นตากันแมลงนะครับจริงๆผมก็น่าจะต้องเตรียมไว้ใส่นะครับแมลงเข้าตาปวดตามากครับตอนนี้ถึงหมายในตำนานของเราแล้วนะครับคุณผู้ชมคือหมายหมานจาก EP ที่ผ่านมาได้ปลาซิวเยอะมากนะครับติดใจก็เลยมาที่เดิมครับผมโอ้เดินละเรามากินข้าวกินแมลงมาตัวละขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟิชชิ่งไลฟ์สไตล์นะครับผมวันนี้เรามายกยอกันที่หมายเดิมนะครับหมายสะพานร่องเหมืองกม53+977เท่าครับแต่ไหนประจ้าง3+7เนี่ยเท่าครับ10 1นี่เป็น8+5เป็นอะไร13 ใส่บวกกับ9นี่เป็นอะไรเป็น22เป็นตาได้จังมันวันนี้ก็ได้เหมือนเดิมแต่เป็นปลาซิวติดตะปืนมันแล้วหลั่นลูกเราไปซอยถนนดีกว่าซอยละเก็บเอากะซอยละเก็บหงายกะอ๋อไงโอ้แผนเดิมที่เคยใช้โอ้จำนั้นติดมัน
มันจะเลี้ยวกว่าใจมือไปตรงไหนนี่ เนาะ ฮะ เปิดกว่าอันเนาะ สุดท้ายก็มา มันต้องกำแบบกำถ้วยกำอย่างพุ่นก่อนอะตักหิงนะ ยกตาแรกนะครับก็ได้มาเยอะถือว่าเยอะนะครับตาแรกก็ได้เท่านี้นะครับ แต่ว่าเป็นปลาซิวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเหลือที่โต๊ะตัวเก็บใส่นี่ โอเค เดี๋ยวไปตั้งละตั้งปุ่นตั้ง ที่ มอ เดิ ง มล่ะ ตั้งปุ่นนะครับมันอย่ามาคุณกับคุณว่านะซิวทางนั้นถนนเส้นใดดีจะไปทะลุสุดห้องนี่ถ้ามันไม่ถนนตัวไปมันจะลงไปตัวเลยนะเริ่มได้น้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับฝนก็ตกด้วยนะครับนี่ก็แหละเขาไปเส้นของแมนเนาะอย่างของแมนเนาะ ลองลุ้นกันต่ออีกทีนึงครับถ้าไม่ได้ย้ายนะครับเราจะไปที่ใหม่ที่ฝนไม่ตกแล้วก็คิดว่าน่าจะหมานกว่านี้นะครับได้แล้ว ไป ตอนนี้นี่โควิดไม่กลัวนะครับกลัวแต่จะเป็นไข้หวัดใหญ่เท่านั้นแหละครับฝนตกภาคฝนเปลี่ยนไม้กันดีกว่าครับตามมาเลยครับขาดว่าจะได้ก่อนขาดว่านี่ มีนุ่นเลยอ่ะ บอกปลาบอกเลยนะวันนี้เนาะ ใส่วันนี้อาจจะต้องยอมปลานะครับ ต
ตัวเดียวเด้อเฮ้ย ใส่ได้ย้อมป่าแต่วันนี้ไงมีตีไหนครับแล้วนี่เดี๋ยวนี้อีกแล้ว เอาซดลงไปลงของคุณก็ซดไปหาซะตีเขาแปะปล่อยก็ประยก ท่านน่ะ มา ไปตามมาครับคุณผู้ชมยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับลองไปอีกที่หนึ่งดูก่อนครับ นี่ปลาต่อนี่ยืนมีปลาต่อนี่ ข้านกลางหาจำปุ่นนะครับย้อนมันกลางแล้วมันได้ป่านะครับมันเลยขี้ข้านถ้าหันป่ายุบมันดึงกลางลั่วเลยเดี๋ยวจะเป็นพญาลืมไงปุ่นอ่ะฝั่งลำเนาะ เออ ปลาบะมีมดเหลียวแรงเนาะ ใจรับผ่องเหี้ยว ใจอ่อนเนาะ เดี๋ยวมดแรงเดี๋ยวมดแรงแห้งก็บ่มีนะครับเลขก็บ่ถูกโอ้ย หัวหน้าเอาไหมค่ะ ยังไม่ได้ซื้อสักเลขเลยนะ มันซื้อลอตเตอรี่ไว้นี่ละ2 ใบเตรียมตัวเฮ มีอยู่ฮั่นหมวดหนึ่ง FC บอกมา3 ตัว ตรงแป๊ะ เข้าก็ ก็ถูกละ ที่เขาถูกทันแล้วนั่น เอ นะ อ 10 บาทนั่นนะมาหันจนตั้งกันดีนักกันนี่นะ ทันแล้วคนเต็มเลยเนาะนี่เนาะ ตั้งแต่ว่าอันไม่ห่อนโดนงูเห่าปกหายซับหมดอันนี้ ยิงไม่อยืมมันเด้อ โอ้ยเกี่ยวโอ้มันเกี่ยวล่ำนี่ จุดดาวกระสั้นแฮม ลงหา เดียมแข่งแฮมมืดมืดแต่ยังก็หกผ่านงู ทอด พ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะเจ็บเอวนะครับถ้าจะอี้นะ ไปไปไหน วันนี้อยู่ใกล้ถนนบท่าเนาะไปทางกลางตรงมั้งเถอะ ไป รถ ผ่านรถด้วยเนาะ ไป ผ่านตึงรถตึงงู ไปตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลทุ่งรวงทองนะครับอยู่เนี่ยขับเข้าไป200 เมตรก็เจอแล้วนะครับเนี่ยตามป้ายนี่เลย ปากซอย ที่ไหนไม่มีปลาผมก็จะบอกหมดนะครับอยู่ตรงไหน แต่ถ้าที่ไหนไม่มีปลาก็จะอุ๊บเงียบไว้นะครับ ไว้มาหาคนเดียวนะครับ ต่อข้างหลังเขาให้น่ะนี่ก็เป็นห้อยตั้งสองนู่น โอ้อันเปิ่นบอกฮุบจำอันที่แต่อันนี้มานี่นี่ เพื่อคนกำมาก็ได้น่ะ ให้ตัวแบกมาก็ได้นะขี้ไหน เนาะ เหลือที่ท้ายสุดของวันนี้นะครับตะวันก็จะรับฟ้าแล้วครับขอให้เราได้กันที่ร่องขุนนะครับ สู้ๆครับ สู้ อึ๊บบอกตัวเองนะครับ สู้ สู้ป้าประยศผมก็หาประยกโอ้ออกคันโด
ไส้เดือนแหละว้ายมีสักตัว เป็นสัญญาณที่บดีเลย ไม่เป็นไรครับ เราเดินครับเดินวนเลยครับ ตามมาครับ พอมันแล้วเขาเอารถฝังเขาไม่เอียกอะ ขวางไว้เนี่ยจ้ะ ดูอันนี้มันเป็นซ่าเนี่ยเนาะซ่าเลิกเนี่ยที่ตอนนั้นที่เขามาเนี่ย กะเยียกบเป็นคำอยุ่ที่ตัวโซงขาห้อยกันนั่น ฮะ กบพุด แล้วเขามานี่ซ่าเลิกขนาดนี้ทุกคนกล้านะเลิก อ๋อสร้างคนไหนมาก็ได้ตัวนี้เลย โอ้ นั่นเยียกบเป็นเหมือนกันนะที่ขาว นี่มันก็เป็นขี้เมียงหมดอ่ะดอโอ้โห ๆนี่คือแมว โหจะได้นั่นปลาเยอะนั่นโอ้เต็งยกให้เก่งยกให้เก่งฮาดมันน่าเกลียด มันออกไปบุ่นมดตัวเสียงดัง มัน หน่อยอยู่ให้ พูดกลัวตัวแป๊ะอะไรนะ มันจะบอกแป้จะได้นะ ไม่ใช่กลัวตัวโยกมาตันอีเนี่ย โอ้จำมันทีนี่ถือว่าเร็วที่สุดแล้วครับเปิดงาข้องในที่สุดผมก็ได้ม่วงแล้วครับคุณผู้ชมครับ จะไปพังหนีพี่เตี้ยเดี๋ยวก่อน นี่นะ เธอ นี่นะ นั่นเนี่ย แต่ถ้าหน้ามันแห้งคอดขำโม่งนี่แค้น นั่นน่ะ โม่งนี่หรอนิ่มนวลมาก วางอย่างเบาครับ แต่ที่ผมยืนตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ โยดลงแล้วครับเปียกลงแล้วมันไม่ได้กินเลยจัดม่วนเลยทีกี้เนี่ย เดี๋ยวเขาวนไปพูดทางกัน โน้นน่ะมันไหลลงขั้นนั่น 3-2-1-0 เฮ้ย หนีไปยังหมดแล้ว เฮ้ยเนาะปลาค้อนนี่เนาะกี้เนาะโอ้กากำตะกี้กับกุ้มทอดแล้ว ไปเปาะกับป่าที่เขาหามาก่อนหน้านี่กับกุ้มกิมยูจานหนึ่งนั่นนะไม่เป็นไรครับ ยังมีอีกนิดหน่อยครับตรงนั้นครับ ลึกมากนะท่านน่ะถ้าว่าจำห้างเดี๋ยวนี้ตะกี้นี่มอนแต่นี่ก็ถือว่าได้นักแล้วนะป่าที่บัดตัน เห็นกำ ป่า ลูกเห็นกำลูกเห็นก กำเดียวพี่ลาพูดนะป่าให้หนีออกไปข้อพูดไงแต่ว่ามันจะยืนจะเดินได้ก่อนโหออกนี่อยู่เนี่ยหนึ่งเอาต่อมันถูกไปเล่นหน่อยนั่นแหละโอ้หอยเฉลี่กันแต่กันว่าฮั่น มันเข้าจำเลยฮัดทุกหอยเฉลี่นี่ไงติดตลอดหมดนี่แหละ
ตัวโยดลงหันนะดินมันแน่นนั่นมันโปดลงหันไม่ได้นั่นป่าจุ๊บแน่ไปกันดูโอ้เปิ่นไปได้โอ้ป่าวิดแล้วเด้อตันป่าแว่นแล้วล่อนแต่ม้าอันตรายของ เปิ่นไปมันได้อะเดี๋ยวเปิ่นเก็บหอยท่าเด้อของเซอรี่มันล่อนๆเลยเนี่ยเก็บมาวางไว้นี่เห็นทั้งนั้นเลยอ่ะที่ได้ลงไปเนี่ยดินมันแน่น ได้ลมนี่ดีกว่าเข้าโพงพังอย่าท่านเป็ดโพง ป๊าเถอะ ถ้าท่านเราเป็ดโพงพังเนี่ยแม่ เป็นอยู่เนี่ยเต็ง เก็บไปกับ เนี่ยดิ้นอยู่เนี่ย เน่าเหม็นแล้วก็เอง มันดิ้นอยู่เนี่ยเนี่ยจะเอามาแขวนขี้ได้จะได้นี่เป็นอยู่อ่ะเป็นกูตัวเลยเต็งเฮามีถุงแล้วเฮาเอาซ่ามาเต็งเอาซ่ามาเก็บเร็ว มาวันซื้อจ่ายหันนะครับ แล้วก็วันใดแล้วบุ เนี่ยดิ้นอยู่อ่ะเนี่ยไปจีเหม็นสักอันอ่ะ นี่บันไดหรอกนี่คือบันได มันไทยบ่พอแดดด้วยเนี่ยตะว่าแดดอยู่น่ะเนาะตะว่าเนาะ ต้องกดหน้ามันแน่นๆหน่อย เนี่ยน้ำไหลออกมาอยู่อ่ะดิ้นอยู่อ่ะหอยจูบว่ะโอ้น่าลึกหอยจูบก็มี หอยจุกก็มีดอกเนี่ยเป็นเนื้อมดเลยอ่ะคายน้ำคายอย่างออมมดแล้วเนี่ยจะรูตายถ้าว่าป้าประเมินได้จะตายแล้วเนี่ยป้าไม่ได้ก็ได้หอย วันนี้พอกินแล้วครับผมเดี๋ยวไปตั้งตะตีหน้าต่อนี่ครับ อ่า ยังไม่ค่ำมันยังไม่ค่ำครับ ถ้าเขาบอกกายม้านี่ ยุ่งเลยนะนี่ป่าบะโป๊กกินนะครับ แต่ถ้าโชคดีได้หอยมานะครับคุณผู้ชม เอาไปใส่กระตำมะละกอครับต้มตำอร่อยมากครับ เนื้อไทยเอาไปต้ม ต้ ใส่ มตำใส่นาปั๊มตำบะปะยาป๊อกป๊อก เดี๋ยวเก็บผักกระถิ่นแถวเนี่ยมันเลอะ หน้ามันลัดคอนี่ ถ้าหน้ามันลัดเขาก็มาตั้งแล้วนะโอ้หน้ามันแห้งล่ำตั้งมาได้อะ ไหนถ้าเราอยู่ไปซ่าคุณได้จะได้รู้ฝาออก โอ้มาได้เลยลึก ถ้าเราอยู่ไปซ่าคุณได้จะได้ ตั้งไหน ซ่าดูว่าพอยอดนั่น ลมลงไม่ได้นะครับคุณผู้ชมทางขาดครับเกือบขาดนะครับไม่ถึงเกือบขาดนี่ใส่ตั้งตัวนี้กับมาได้เป็นโค จับให้มันน้อยนะ เดี๋ยวด้านหน้าบนหนึ่งมีดีตั้งนะครับ ตามมาครับเป็นพุทธไหมครับนี่ ฮัลโหลโอ้โหที่ได้เวียงขนาดวีมขนาดนี่นะเด้งตาน้อยเนี่ยเขาไว้เขาเสียมมากดีกะโอ้หนุ่มอยู่หากเลิกกะ
ระวังนั่นไว้เฮาเสียมเมาดีกว่า เอาเก้าน้อยๆไว้นะ จิ้มเก้าน้อยไปก่อนตอนเป็นเหลือเสียงนะ2 เก้า 3 เก้า 4 เก้า 5 เก้า ดอกไม้ต้นดอกไม้ได้ดินมาตัวอีกแล้วเนาะ ใส่ ถุงนี่บอ วางบนหอยด้วย เนี่ยคือดอกอย่างอ่ะเก้าสูงใหญ่กินหอมต้นเหมือนต้นสะเลียมนะเนาะลนเต็มปื้นเลยหอมหอม โอ้ย่ำจ้องย่ำจ้องตาพอตีนตัวอ่ะ ตาพอกล้อง จ้องฮักหลายบ้านนะเฮ้ย อ่า มาดอกสำสารงามงาม ดอกมันละเอียดอ่อนอยู่แล้วเนาะโอ้ตาออกดีเลยหมวกนวดได้กันก็ตั้งพดเมื่อคืนปะนะหันนี่ละ เมื่อกี้ครับวันนี้วันหนึ่งนะครับ มันเป็นวันที่เขาได้หอยแล้วนะครับวันนี้นะ เขาได้ของกินแล้วแดดพอก็ดูแสงแดดยามแรงผิวนี่ฟองนี่น้ำแห้งหรือฟองปุ้นนี่มาทาละยกก่อน เขาล่มสกรรมแล้วไม่มามันเหม็นอย่างนี้ ลายเท่แล้วตั้งใจจำที่กำลังนี่ สวยงามกว่าตั้งมันนี่ เดี๋ยวเข้าต่อ ดีอ่ะกลับบ้านแล้วครับคุณผู้ชมวันนี้ขอยอมแพ้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้งอกเป็นใหม่ครับ วันนี้เราได้หอยแล้วเก็บจำได้กลางทำละดีใจขนาดเลยโอ้โหได้กลางกำเลยวันนี้เอามาอีกก่อน
กลางฮุกนี่ตั้งแต่เกิดมาไปค้นนี่กลางจำฮุกจำนี่เขาจะล่ำฟันหลอบยกนี่ก็ถ้าจะเป็นพุ่นอะ3-4 แสนกำพุ่นละยกจำมันนี่นะ หลายปีแล้วเนาะคิดแล้วโอ้ยเนี่ยมันใส่หน่อย น้อง แกงอะไร ดอกบัว แกงมาบวบโอ้ยแกงมาบวบหั่นแหละ ครับ โอ้ จับตื่นเจ้ามาน่ะตกย่างผมประจ่างหวานตี น่ากินมาก แตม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 นี่ครับปลาที่ได้วันนี้ครับได้อยู่เนาะต้องกินอยู่แล้ว กินอยู่เหรอปลูกกับนึ่งป่านิ้นกะวันฮื้อกะพวกมาเจ้านึ่งป่านิ้นมาตอนแอปป่านี่ไงแอปป่าลาดไงป่ารถ ไปเลย ป่าอีเลยกับป่ารถนะกะ เด้อคุยกัน หมดแล้วครับคุณผู้ชมได้เพียงเท่านี้แหละครับนี่ครับปลานิล1 ตัวนี่ปลาอีเลยนี่เหครับเหลือก็ปลาซิวปลาสร้อยนะครับลองไปปล่อยละเร็วลอง บอเฮามีป่านนี้ละ มันปัดโมงนะ ฮะตัวเดียวบ่ปัดก้ามันบัทลมก้าตัวเดียว ได้แต่เจ้าเราบ่รอดแล้วก็ ว่า ปลาอีเลยนี่หลอดแน่อีเลยนี่ให้มันแผ่พันธุ์อยู่นี่ ไปเลยปล่อยเลยตัวเดียวปล่อยเลยทะเลปลานิลนี่ถ้าบ่รอดถูกตายให้มันได้มาถอดเพราะว่ามันได้เหมือนแล้วมันเป็นปลาที่บัดทนปลาหลดก็ปล่อยไปก่อนนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเอาไปเนี่ยอย่างกับบ่มีมูเนาะเพราะเอาไปทอดกินก็อร่อยอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเลี้ยงไว้นี่อีกหน่อยเราได้มาอีกเราก็ปล่อยไว้นะครับเราอยากให้มันมีอยู่ในที่บ้านเรานะครับอีกหน่อยถ้าอยากได้กินนะครับเราก็จะได้ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะครับผมอนุรักษ์ไว้ที่นี่นะครับEP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเจ้าบ๊ายบายน้อยแต่หอยก็มีลูกหอยแหม1 ซ่ากุ้งกินนะจ๊ะหอยแฮมพิซซ่าหลวง10 โลนะครับได้หอยมาเยอะมากครับประมาณ10 กว่ากิโลครับนี่ครับโอ้โหเดี๋ยวเขาจะต้มหอยนี่กับหอยบอมเขาเรียกว่าหอยบอมนะครับคุณผู้ชม น่าจะเข้าโพงพางเขานะครับแล้วก็เขาก็อยากกำจัดด้วยนะครับเพราะปีนี้มันมีเยอะมากนะครับกับการกำจัดก็คือว่าเอาซอยขวางแล้วเอาไว้หั่นนะนี่เนี่ยถ้าเกิดว่าใครกินก็ไปเก็บเอานะครับคุณผู้ชมแล้วก็ได้ต้นไม้มาอีกหลายต้นเลยนะครับเป็นต้นอะไรไม่รู้นะครับหอมดอกขาวๆต้นคล้ายๆต้นเสลียมหรือต้นสะเดานะครับคุณผู้ชมถ้ารู้จัก
ช่วยแนะนำเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าคือต้นอะไรนะครับผมก็อยากรู้ชื่อเหมือนกันนะครับผมไปทำเมนูอาหารกินกันก่อนครับต้มหอย โอ้เด้งข้องหัวเป็นข้องนั่นเนี่ยเด้งเร็วๆเอาข้องเอาข้องเอาหัวน้องน่าจะต้มน้ำแล้วเลือดตกใจหัวน้องเป็นข้องเอาหัวเปื่อนเป็นข้องอีกแล้วนั่นยังไง ออกจะได้นั่นเอาละเอาละ เฮ้ยจ้าข้อง เอาละเอาละเอาไปหมดอย่างในท่านนั่น เอาละน้ำแก้วจ่วยเหรอน้ำแก้วถอดออกน้ำแก้วถอดออก ดึงเอาขึ้นน้องเร็ว คุณท่านเอาออกเหรอ น้องเร็ว คุณท่านเอาคล้องออกเร็วสเลเซซังตกน้ำบนหัวเดียวเอา1 2 3อึ๊บเอาแหมก็แหมก็ โอ้ยหลอดสายลาบกอกับนี่แน่ๆเอาหัวซุปเด้อ ใครจะทราบป๋าเนาะ คน เงินที่ไหน หนองบัวกะจะเปิดกะ กาดหญิง หนองบัวกับอีสานพูดหนึ่งกะ หน้าศูนย์พัฒนาเด็กคุณทัศนัยคุณวราพรครับเรากลับมาที่ศูนย์พัฒนามีประมาณ22คนที่อยู่ที่นั่นซึ่ง ศูนย์เด็กเล็กแขนซ้ โอ้ย ำคุ้ม2 คน ผู้ชมครับที่อยู่บริเวณจุดนั้นอยู่รวมไปถึงการเก็บกับครูที่อยู่ด้านในเขาบอกนะครับว่าตอนจังหวะ เด็กเล็กตาย36ศพ โอ้ ครูตาย2ก็ว่าได้หู้นี่ โอ้หัวใจทั้งนั้นเลย มีท่องแกรวมตัวน่ะ ดู เฮ้ย โอ้ยแบบนี้เด็กน้อยครูเห็น จะเอี้ยแอมก็เล่นโทรศัพท์เปิดมาหันกับข่าวโบมอย่างกับโบมก็นึกว่าไปการยิงตามถนนคนเอวอย่างนี้น่ะ ศูนย์เด็กเล็กเขาตาย36ศพ โอ้ยข้าได้ลงคอเนี่ยได้ลงคอเนาะอ่อนน้อยไปหูอีโนอีเนยังเนาะ คุ้ม2มีต้องแกแหมตัว โคตรหูใจแตะ นี่ครับคุณผู้ชมปลาทอดเมื่อกี้นะครับ นี่เป็นปลานิลนะครับที่ได้มา ที่ว่าลองปล่อยเมื่อกี้แล้วไม่รอดนะครับ กุมมือแรงเจ้าพอดีไอ้เป็นไอ้จอมแกงมาบวบเก็บมาบวบมาแกงพอดีเจ้า มากินข้าวด้วยกันครับ วันนี้มาอีกก่อนเจ้า จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ครับ เปิดดูข่าวเสียก่อนกินนะครับเมื่อกี้ อืม อย่าไปเปิดดูนะครับ ใครที่ฟังผมพูดเสร็จแล้วเนี่ย ที่ยังไม่รู้ข่าวเรื่องนี้นะไม่ต้องไปหาดูนะครับกับมาหูตีเฮาเนี่ยกันเนาะ โคตรหูใจอะเนาะ หูใจกินเนี่ยจางปากจางคอมันละเดียวไข่หันหน้ามันเนาะ ที่มันกาดยิงกันเนาะ โหดไล่แต่ว่าเนาะคือถึงแล้วเด็กละอ่อนหัวอกหัวใจของพ่อแม่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะเจ้าพ่อแม่ญาติพี่น้องละอ่อน คุณครู ถ้ายิงตัวเก้าอีแค้นกันเนาะแค่ยิงเนาะยิง นี่มันยิง ยิง ตัว ตั้ง เก้า แต่ยิงตั้งแต่ตีนไปกะยิงกับนิ้วกะนิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วจี้ยิงไปเรื่อยๆยิงตีนยิงหัวเข่ายิงไปกะเนาะ ใช่ยิงหัวไปเลยเนาะ ยิงตัวเก่าไปเลย ยิงคนอื่นอย่างเปิ่นมีพิษอย่างเนาะ อู้แล้วป๊อกมะกินข้าว กินเลยไม่ยากละ ครูนึกว่าจะคนร้ายคนนี้จะเข้ามาเอานมที่อยู่บริเวณด้านในแต่ไม่ใช่กลับมายิงอยู่บริเวณจุดนี้ก่อนคุณผู้ชมครับ